Hola chicas y chicos, ¿cómo están el día de hoy? Bienvenidos una vez más a mi canal. Mi nombre es Angie y el día de hoy estaremos reaccionando al episodio 11 de The Next Prince. También estamos en la etapa final ya de esta serie, al igual que en Pit Babe 2. En los adelantos veíamos que ya íbamos a tener pues el concurso en el cual pues nuestros dos príncipes y nuestra princesa van a competir para que pues la familia siga reinando, o sea, cada uno va a luchar por su familia. Aún también tenemos pendiente el tema de las minas y cómo se va a solucionar. Sabemos que precisamente por eso es que Kanin finalmente está tratando de enfocarse en el concurso con esa finalidad, para que su papá pueda, tenga el poder para poder hacer algo al respecto. Así que nada chicos, ahora sí, sin nada más que decir, comencemos con el video. Cierto que terminamos con esta escena, con el good boy.ได้สิแต่ต้องมาลุ้นติดภาวะแล้วคิดไตร่ตรองเรื่องต่างๆได้ด้วยตัวเองแล้วเท่านั้น ¿Lo dice por su abuelo o por él ตอบ mismo? แบบทฤษฎีสิแบบที่พี่รันเป็นอาจารย์สอนศิลปะธรรมดาอยากตอบ Como le acaricia el pechito. ไม่ต้องเป็นเชื้อพระวงศ์เลยตอนแรกน่าจะดีกว่าไม่ต้องอยู่ในกฎมนเทียนบานหรือข้อบังคับอะไรไม่ต้องรับผิดชอบใครมากมายด้วยก็จริงถ้าไม่ได้เป็นเชื้อพระวงศ์แล้วเป็นสามัญชนคนธรรมดาเลยใช้ชีวิตของตัวเอง Podría ser un chico normal con una vida normal. ใช้ชีวิตของตัวเองไปสงบผมว่าอำนาจก็ไม่จำเป็นแต่ถ้าไหนๆต้องมีอำนาจแล้วเนี่ยใช้มันอย่างยุติธรรมที่สุดเป็นประโยชน์ต่อคนมากที่สุดคงจะดีกว่ากิ่งของพี่ถ้าสักวันยิงต้องมีอำนาจมากขึ้นกว่านี้ยิงก็อยากใช้มันยุติธรรมกับคนอื่นที่สุดเหมือนกันVa a ser un gran rey, mi Kanin, cuando le toque. Esperen, ¿cómo sería en su caso? Porque él no va a tener herederos, o bueno, quizá adoptivos, pero no sé si se permita, porque pues ya sabemos que algunas tradiciones de el reino son bastante antiguas. ไม่ว่านิงจะทำอะไรอยู่ในฐานะอะไรพี่จะอยู่กับนิง Esa musiquita es muy Disney. ¿Saben qué me da risa? Que constantemente hay elementos que me recuerdan a Disney y lo paro mencionando que es muy Disney, que es muy Disney. Ah, pero las escenas en sí que tiene muy Disney que digamos no son, ¿eh? O sea, y lo saben. อีกไม่ถึงอาทิตย์นิงจะต้องแข่งราชประเพณีแล้วนะรอบแรกคือรอบตอบคำถามเป็นไปได้ว่าอาจจะมีคำถามที่ให้แสดงความคิดเห็นมากกว่าถามตอบความรู้พี่เลยเตรียมชุดคำถามให้นิงลองตอบ Uy. Es la primera ronda. ลมที่พัดมาวันนี้ไม่ได้เพียงแต่ทำให้ใบไม้ไหวเท่านั้นแต่ยังพัดพานำเอาคำอวยพรมาสู่แผ่นดินด้วยพระบาททรงพระเกษมสำราญเช่นนี้ Ahora, ¿de qué está hablando? ก็หม่อมคิดว่าร่างกายของพระองค์คงดีวันดีคืน Ay, no, ¿por qué? เราเชื่อว่าเมื่อจบการแข่งขันราชประเพณีฟันดาบคณินจะนำบัลลังก์มาให้ทารินได้นับเป็นช่วงวันเวลาที่นานมากที่รอมาจริงๆจนกว่าจะถึงวันนี้ ¿Y
Ok, solo lo dijo. Ok, ya entendí. Él también estaba esperando este จนกว่า día. จะถึงวันนี้พระองค์เองทรงเหนื่อยยากเพื่อสวะเทวาทีมาโดยตลอดจริงๆกระหม่อมขอถวายความยินดีล่วงหน้าพระยะค่ะดี ¿Se puede ser más lamebotas? เราขอรับคำยินดีของเจ้าไว้ล่วงหน้าการแข่งขันในรอบแรกที่เปิดให้ประชาชนโหวตได้ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับท่านชายคณินท่านชายเองทรงเป็นที่รักใคร่ของประชาชนมาโดยเสมอท่านชายต้องชนะอย่างแน่นอนพี่ค่ะใช่การเพิ่มการแข่งขันขึ้นมาในรอบนี้เพื่อเป็นประโยชน์กับคณิน Estaba todo fríamente calculado. แต่สำหรับการแข่งขันธนูในรอบถัดไปทำไมพระองค์จึงทรงยอมทำตามเจ้าชายชนะพะยะค่ะเจ้าว่าทำไมเท่าที่กระหม่อมใคร่ควรดู เป็นไปได้หรือไม่ว่า เพื่อมิให้เกิดการลำเอียงเข้าข้างอสวัตเทวาทินมากจนเกินไปพะยะค่ะบางครั้งเราต้อง Ese viejito lo tiene todo fríamente calculado. เพื่อจะสยบผู้คนแต่ว่าการผ่อนปลนให้กับผู้คนย่อมจะเป็นการรักษาจิตใจของผู้คนไว้เช่นเดียวกันการที่ให้เอวาที่เป็นผู้หญิงลงแข่งขันแล้วก็ยังเพิ่มการแข่งขันที่เอวามีความถนัดและมีความสามารถนั้นก็เพื่อที่จะทวงรามินไว้แต่ว่าจะทำให้ท่านชายคณินเสียเปรียบหรือไม่พี่ครับไม่รู้เจ้าฉลาดมากจริงๆเพียงแต่ว่า Y este también, lamentablemente. เจ้าไม่ได้เคยเป็นผู้ที่มีอำนาจว่าการที่ให้ความหวังกับผู้คน No, y usted sí que lo sabe. ผู้หญิงอย่างเอ Es วา un hijo de... สิ่งที่หอมหวนจนผู้หญิงอย่างเอวานั้นถนัดเล่นยิงธนูแต่ยังไงก็ไม่มีทางฟันดาบชนะทายาทชายได้ เป็นเช่นนั้นนั่นเองก็หม่อมเนี่ยเป็นเพียงผู้ต่ำต้อยหาเทียบเคียงไม่ได้จริงๆเพียค่ะวันนี้ช่างเป็นวันที่ดีซะเหลือเกินวันที่ประรำพิธีกันดีกว่านะ Un buen día para que se nos muera de un ataque al corazón, porfa. A ver si ya nos hace el favorcito. พระบาททรงเครียดหรือพะยะค่ะกระหม่อมเปลี่ยนลุคใหม่ให้ฝ่าบาทหมดเลยนะทรงผมนี่หน้ารักเรียบร้อยดูดีมีสกุลดื่มชาดีกว่าชา Está nervioso. Alguien dele agüita de เรา azar. ต้องตื่นเต้นต่อไปตามที่เรียนมาก็พอครับ Y mira que tuviste al mejor profesor de todos, a la biblioteca andante de Tarín, ¿qué digo? De Dawin. Mm. ต้องแข่งจริงๆแล้วพี่นันตัวโมทำได้ไม่ดี Hoy เน้น chiquito. ทำได้อยู่แล้วครับ Y o sea, ahora lo hace con un objetivo claro, entonces obviamente está mucho más nervioso que antes, cuando antes ni le importaba ganar siquiera, ni ต้อง participar. กังวลนะถ้าเกิดไม่ว่าผลการแข่งขันจะเป็นแบบไหนพี่จะอยู่กับลุงเสมอ ฝ่าบาทอย่าเครียดไปเลยพะยะค่ะดื่มชาให้ใจเย็นลงก่อนดีกว่า Creo que el que va a terminar tomándose ese té es otro, ¿eh? Lo necesita más que ชา Canel. ทีดูตื่นเต้นกว่าเราเองนะ
ว้าย Ay. Chakri, lo amo. หกหมดแล้ว อ๋อเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนให้พี่ครับ Pero ahora sí, completa, porfa. Que no se vaya la mitad en el camino. ไม่ต่างจากอันเก่าเลย Que le traiga dos mejor. Así llega primero la mitad y luego la segunda mitad. ไม่ต้องเครียดนะลูกทำให้เต็มที่ก็พอแล้ว Lo quiero mucho, señor padre de Canin. ถึงเราสองคนจะเจอกันนั้นไม่นานก็ขอให้ลูกอย่าสงสัยในความรักของพ่อนะพ่อน่ารักลูกตั้งแต่22 ปีก่อนจนถึงตอนนี้และที่ผ่านมาเนี่ยพ่อไม่อยากแสดงออกอะไรเพราะไม่อยากให้ลูกไปทัดใจแต่พอมาเห็นลูกเติบโตแข็งแรงและสง่างามแบบนี้เนี่ยพ่อยิ่งภูมิใจมากขอบพระทัยพี่ค่ะลูกเข้าใจเสด็จพ่อและซาบซึ้งใจมากที่เสด็จพ่อก็เข้าใจลูกใกล้เวลาแข่งแล้วนะเพราะว่าลูกเตรียมตัวเถอะทำให้เต็มที่พี่ค่ะสบายดีVinieron a darle confort. Las dos personas que más quiere. Espérenme un ratito, bye. En la ronda de competencia. วันนี้ถือเป็นวันสำคัญที่ประสบนิกรชาวเอมารีต่างเฝ้ารอคอยมาตลอด 3 เดือน Siento que estoy viendo esos programas de variedades en los que นะครับชาวเอมารี hacen ต่างเฝ้า concursos รอ como คอย este. มาตลอดนับตั้งแต่มีการประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ ในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงการแข่งราชประเพณีในรอบแรกแล้วครับ ที่ผมบอกว่ารอบแรกเพราะว่ากติกาในการแข่งขันครั้งนี้แตกต่างจากที่เคยจัดมา โดยในรอบแรกจะเป็นการตอบคำถามที่กำหนดให้ เพื่อทดสอบวิสัยทัศน์และไหวพริบโดยจะตอบคำถามพระองค์ละ1คำถาม อีกไม่นานครับเราก็จะได้พบกับท่านชายท่านหญิงทั้ง3พระองค์แล้วนะครับ ระหว่างนี้ผมขออนุญาตกล่าวถึงทายาทจาก3หัวเมืองที่จะลงแข่งขันในครั้งนี้ครับ Ay, lo quería llamar en ese momento. Esperen, ¿dónde está él? ชายท่านหญิงอีกไม่นานครับ Está al เราก็จะได้พบกับ costado de- ท่านชายท่านหญิงทั้ง3พระองค์แล้วนะครับ ระหว่างนี้ Del ผม papá ข de ออนุ Canin ญาตกล่าวถึงทายาทจาก3หัวเมือง Como ที่จะลงแข่งขัน invitado, ใน supongo ครั้งนี้ครับ เอ้ยได้มีวันหยุดแบบนี้โคตรดีเลยว่ะ จริง Y está en televisión. เขาหยุดเพื่อให้เรามาดูไงว่าใครจะได้ปกครองประเทศเราเป็นคนต่อไป Y lo va a ver ahí. จะใคร Y ก็ se เหมื va อน a เดิมนะ enterar. สุดท้ายแล้วประชาชนอย่างเราอ่ะก็ต้องแก้ไขปัญหากันเองอยู่ดีกลัวว่างั้นนะ พวกมึงคิดกันจริงเหรอ ดิ Porque la cámara se supone que los enfoca a todos, ¿verdad? O no sé. พี่จูนกินน้ำเหรอทำไมไม่เรียกเนี่ย และในวันนี้ครับประเทศของเราได้รับเกียรติจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างประเทศบูจาด้วยนะครับ เจ๊มึงดูดิ Uy. Uy. นั่นมัน No puede ser. เจ้าชายคาวินทรงให้เกีย Ay, รติมาชม Calvin, การ te แข่ dije ง que ขัน le dijeras. Te dije que era el momento ideal para que le dijeras ese día en que le เจ้าชาย confesaste คาวิน por qué ทรง no ให้เกียรติมาช fuiste. มการแข่งขันราชประเพณีด้วยนะครับ เชื่อไม่จริงใช่ปะ เจมีรู้ใช่ไหมว่าผมเป็นใครอะรู้สิรู้เหรอว่าผมเป็นเจ้าชายอะ Cierto que se lo confesó mientras estaba borracho. เจ๊
Bueno, técnicamente le dijo la verdad. โคตรเจ๋งอะ O sea, sí lo dijo. เจ๊มึงพาเจ้าชายไปม็อบได้ด้วยเหรอวะโคตรเจ๋งอะเฮ้ย Y ellos, qué cool. พี่ว่าเจก็น่าจะรู้พร้อมกับเราทุกคนนี่แหละ La decepción y la traición. Ay, chiquito. Y justo lo está llamando. Ese Calvin que progresó con nosotros desde el principio. Oh my god. และเนื่องด้วยองค์เจ้ามหาชีวิตทรงเล็งเห็นถึงความสำคัญของเสียงจากประชาชน จึงพระราชทานให้การแข่งขันในรอบนี้ ตัดสินโดยประชาชนชาวเอ็มมารีผ่านการโหวตครับ มีโหวตด้วย ที่ผ่านมาไม่เคยมีแบบนี้นะ ก็แค่ให้โหวตอะแต่ตอนตัดสิน มีนอกมีในแค่ไหนก็ไม่รู้ปะ บัดนี้เป็นเวลาสมควร Lo แล้ว bonito que es el salón. เราขอประกาศให้เริ่มการแข่งขันราชประเพณีเอมารีณบัดนี้ Ah, son como que dos extremos. Uno donde van a competir los príncipes y la princesa y en el otro donde van a estar pues los dinos. .และผู้ที่จะเป็นคนตอบคำถามแสดงวิสัยทัศน์ในข้อแรกคือ ท่านชายรามินผู้ชงพิสุทธิ์เรียนเชิญท่านชายประจำที่ตำแหน่งด้วยพระยาค่ะ Ah, siempre tan elegante, Dios mío. ¿Cuántas preguntas son? ¿Cómo se van a contar los puntos? และคำถามของท่านชายรามินมีอยู่ว่า ¿O es uno nada más? O sea, มีปัญหาใดบ้างในประเทศเอมมารีของเรา ที่ถูกมองข้ามไปจนกลายเป็นปัญหาเรื้อรัง และยังไม่ได้รับการแก้ไขที่เหมาะสม ขอท่านชายทรงแสดงวิสัยทัศน์ให้ชาวเอมมารีได้ฟังด้วยพะยะค่ะ ok, esa era mi pregunta. Si es como que una pregunta compleja para que cada uno tenga que dar como una respuesta bastante elaborada, o son preguntas así como que varias pero sencillas, y creo que es lo primero. ไม่ใช่คำถามที่เตรียมไว้เนี่ยไม่ใช่พะยะค่ะ A alguien claramente no le gustó esa pregunta. ไม่ทำที่จะแก้ไขอะไรล่ะคอยตรวจดูก็แล้วกันนะว่าอย่าให้มีอะไรผิดพลาดอีกพะยะค่ะ ¿Quién fue? ¿Charán? ¿O el mismo Canin? ที่จริงเราคิดว่าทุกปัญหาในเอมารีล้วนมีความสำคัญ และควรได้รับการแก้ไขทั้งสิ้น แต่ถ้าจะให้เราเลือกปัญหาหนึ่งที่ถูกมองข้าม เราคิดว่า มันคือปัญหาภายในครอบครัว Ahora. จากสถิติของปีที่แล้ว ตัวเลขอาจจะไม่มาก เพียงแค่ 4,000 ถึง 5,000 รายเท่านั้น แต่เราต้องไม่มองปัญหานี้เป็นเพียงตัวเลข ¿A qué se refiere con แต่ problemas มัน de คื la อปัญหาของ familia? คน ความรุนแรงในครอบครัว Ok. Ok. มักเกิดขึ้นกับผู้หญิงและเด็ก ล้วนส่งผลกระทบต่อร่างกายและจิตใจของผู้ถูกกระทำ Eso, mi niño. แต่มันเป็นความเชื่อที่ผิด มันเป็นการสั่งสอนกันมารุ่นต่อรุ่น Eso, bebé. เป็นความเชื่อที่ส่งทอดต่อๆกันมา ว่ามันจะช่วยกระตุ้น ช่วยสั่งสอนนึกออกใช่ไหม
และส่งเสริมระเบียบวินัย แต่จริงๆแล้วมันได้ฝากบาดแผลไว้ในจิตใจของผู้คนมากมาย โอ้ ทำให้คนคนนั้น lo ขาดความ dice มั่นใจ desde el fondo de su corazón มีข้อบก y พร่อง desde ต่า su งๆในชีวิ propio ต caso. จนถึงการเข้าสังคม ซึ่งมันทำให้ La mirada que le dio. Amo. ซึ่งมันทำให้ขาดศักยภาพในการที่จะเติบโตไปเป็นผู้ใหญ่ที่ดี เพื่อไปพัฒนาประเทศชาติต่อไป Estoy orgullosa de mi Ramil. เราเชื่อว่าเด็กคืออนาคตของชาติ เด็กทุกคนคืออนาคตของโลก No pensé que daría una respuesta como que técnicamente exponiendo a su padre, o sea, no tan así, pero sabemos que le habla a él. Seguro que nadie sabe que él es uno de esos niños de los que tanto habla. และนั่นคือเหตุผล ที่เราจะต้องแก้ปัญหานี้ครับ ¿Quedó claro? Ay, mi peita y todo orgulloso de su ขอประทาน Ramil. สำหรับวิสัยทัศน์ของท่านชายรามินพะยะค่ะและลำดับต่อไป ขอเชิญท่านหญิงเอวาทวิกเมธาประจำตำแหน่งได้เลยพะยะค่ะ Vamos, mi niña, dalo todo. Hermosa, reina, diosa. หากให้เลือกเปลี่ยนแปลงกฎหมายในประเทศเอมมารีได้ ท่านหญิงทรงต้องการปรับเปลี่ยนกฎหมาย Uy, ahí อย่าง sí. ไร Ahí sí tiene varias ideas, ¿eh? Tiene mucho por lo que luchar. กฎหมายเอมิลีออกโดยบุคคลที่มีเพศสภาพชายมาเสนอ จึงทำให้บางข้อก็ไม่ยุติธรรมต่อเพศสภาพหญิง หรือเพศหลากหลายอื่น Y otros géneros. ๆแม้จะมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมแล้ว ก็ยังขาดความเข้าใจในส่วนอื่น ไม่ต้องถามให้มันมากเรื่องได้ไหม คนฝึกสอนลูกนี่เป็นผู้หญิงอ่ะเขาไม่ยิ่งเยาะเย้ยและดูถูกเราเหรอ ๆหญิงมองว่าควรเพิ่มกฎหมายค่าจ้างที่เท่าเทียม เพิ่มโควต้าให้กับผู้หญิงในตำแหน่งทางการเมือง อาก็คิดว่ามันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมา นานต้องเข้าใจนะว่าผู้หญิงไม่มีสิทธิเทียบเท่าผู้ชาย ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของผู้หญิงในหน่วยงานรัฐและองค์กรระหว่างประเทศ ปรับปรุงนโยบายการศึกษาให้ลดอคติทางเพศลง ทำไมที่นี่มีแต่พ่อค้า ไม่เห็นมีผู้หญิงเลย คนมีนานะคริน Todos orgullosos. เชื่อว่าผู้ชาย Estoy orgullosa de mis 3 niños. O sea, มีหน้าที่อยู่ดูแลบ้าน ถ้าทำได้ตามนี้ Vienen acá a หญิงเชื่อ luchar por un ว่า cambio จะมีกฎหมายที่เท่าเทียม และปกป้องสิทธิสตรีได้ในระยะยาว cada uno de ellos tiene un rubro por el cual luchar. ขอประทานสำหรับวิสัยทัศน์ของท่านหญิงเอวาพะยะค่ะ Y creo que todos ellos son igual de importantes. ¿Qué tal si se alían los 3 y gobiernan los 3? และ Ay, ลำดับ cierto, ต่อ me ไป olvido que จะ esto เป็น es para que gobiernen sus padres, no ellos. และลำดับต่อไปจะเป็นคำถามของท่านชายคณินอัศวะเทวทิน เชิญท่านชายประจำตำแหน่งพะยะค่ะ Probablemente hable de la minería. Lo hermoso que es su traje. Yo bien feliz viendo a Chagri y a Micharán y luego me หาก ponen จะ al ขอให้ viejito. ท่านชายคณินทรงแนะนำวิธีการกระตุ้นเศรษฐกิจของเอมมารีจะมีวิธีการอย่างไรบ้างพะยะค่ะ La economía. ประเทศเอมารีของเรามีดีหลายอย่าง มีวัฒนธรรมที่น่าสนใจ
มีอาหารที่อร่อยมาก อย่างเราก็ชอบสปาเกตตี้ซอสดาวินที่กินมาตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งอาหารวัฒนธรรม และประเพณีของเอมมารีสามารถส่งเสริมให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้ ¡Ay, lo está viendo! พาวเวอร์ได้ คุณเรียกท่านชายคณินมาได้ดีนะครับ ¡Ay, todo orgulloso! Él también merece ผม estar ว่า ahí. ท่านชายคงคิดถึงคุณมากแน่ๆเลย นอกจากนี้เอมมารียังมีหัวเมืองทั้ง 4 ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างกัน เราชอบที่ผู้ชมพิสุทธิ์เป็นเมืองเก่าแก่ Es มีประวัติ hermoso. ศาสตร์ที่น่าสนใจ ชอบแสงสียามราตรีที่ทวิตเมทา ซึ่งเต็มไปด้วยความสนุกสนาน ชอบบรรยากาศที่เป็นกันเอง ประชาชนก็เป็นกันเอง แม้ว่าเราจะเป็นท่านชาย และทะเลของมีนานครินทร์ที่สวยจนเกือบหยุดหายใจ และที่สำคัญ เราหลงรักงานประเพณีแห่โคมไฟที่อาสวะเทวาทิน ซึ่งเชิดชู Literal, วิถี a ชี lo วิต largo de los และความเชื่อ episodios fue อาสวะเทวาทิน pasando de ciudad ซึ่ง a เชิดชู ciudad. วิถีชีวิตและความเชื่อของคนงานเหมือง ผู้นำรายได้หลักสู่ประเทศ การที่เราได้เข้าไปทำความรู้จักกับประชาชนแต่ละพื้นที่ทำให้เราได้รู้ว่า สิ่งที่เอมมารีมีดีที่สุด ก็คือผู้คนที่น่ารัก เป็นกันเอง พร้อมโอบรับนักท่องเที่ยวต่างชาติ ถ้าเราจัดแคมเปญผลักดันเอกลักษณ์ท้องถิ่น ให้คืนรายได้สู่ประชาชนในแต่ละพื้นที่ ให้พวกเขาสามารถดูแลตัวเองกันได้มากขึ้น ก็จะยิ่งกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของประเทศให้ดีไปได้ด้วย Y no todo tendría que depender de la minería. Ay, quíteme esa cara de orgullo. No la soporto. แต่ก่อนจะทำแผนกระตุ้นศรษฐกิจอื่นๆ เราคิดว่ายังมีปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขอยู่ Lo va a decir en la cara del viejito castroso ese. เราคิดว่ายังมีปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขอยู่ Es como que se viene algo duro, pero aquí estoy, bebé. Te apoyo. ปัญหาฝุ่นเหงื่อของอาสวะเทวาทิน ส่งผลให้สภาพอากาศของเอมมารีย่ำแย่มาอย่างยาวนาน Los huevotes que tiene mi niño, ¿eh? การเร่งแก้ไขปัญหานี้ ให้กับประชาชนไปพร้อมๆกัน จะช่วยยกระดับเศรษฐกิจและความเป็นอยู่ของประเทศเราให้ดียิ่งขึ้นได้ด้วยขอบคุณครับ Amo. Amo. Ay, su papá tan orgulloso. Hasta él. ขอบพระทัยสำหรับวิสัยทัศน์ของท่านชายคณินพะยะค่ะ No, no, no puede. Mi chakri. De verdad me pregunto si hay alguien que lo quiere y lo adora más que su chakri. O sea, creo que hasta lo quiere más que Chara. และในขณะนี้นะครับท่านชายท่านหญิงทั้ง3พระองค์ได้ทรงแสดงวิสัยทัศน์กับ3คำถามไปเรียบร้อยแล้ว ต่อไปจะเข้าสู่ช่วงเวลาของการตัดสินในรอบแรกนี้ครับ ซึ่งชาวเอมิรีทุกท่านสามารถที่จะโหวตให้กับท่านชายท่านหญิงได้ตั้งแต่ตอนนี้ Ah, ok, เป็นต้นไป por eso era que
se decidía con votos. ท่านชายคณิน Porque no es de ese tipo de preguntas que tienen una respuesta correcta. มีคนใหญ่คนโตพูดเรื่องที่ควรพูดสักทีนะดีใจว่ะ Y alguien no Sí. supera el shock. เจ๊เจ๊อะไรวะ ดีใจว่ะ Jay, mi vida. ท่านหญิงอะทรงเห็นอกเห็นใจในความเป็นผู้หญิงมากกว่าฉันโหวตให้ท่านหญิงดีกว่า จริงมากมากโดยเฉพาะนโยบายการศึกษา แต่ฉันชอบท่านชายรามินมากกว่านะ ที่เข้าใจปัญหาของครอบครัวแล้วก็เรื่องเด็กมากกว่านะ แต่ท่านชายคณินเนี่ยเหมือนจะมองเห็น Los ปัญหา tres ของ dieron เอมิลี่ respuestas กว้างกว่าคน muy, อื่น muy อีกนะ buenas. ใช่ ฉันว่า Así que esto va a estar reñido. ¡Ay, qué bonito! Qué bonito el diseño de la página de votación. El viejito está todo tieso. Así me gusta verlo. Paralizado, con mucho miedo y que no se pueda mover. Mi Chara pendiente de 2 1 las ขออนุญาต redes. ปิดโหวตนะครับ และขณะนี้ครับ ผลการโหวตของประชาชนชาวเอมิลีทั่วทั้งประเทศได้ถูกรวบรวมอยู่ในระบบของเราแล้วนะครับ ผมขออนุญาตแสดงผลโหวตและประกาศผู้ที่ได้รับคะแนนโหวตสูงสุดนะครับ Va ganando Canin. และผู้ที่ได้คะแนนโหวตสูงสุดได้แก่ Ay, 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 ay. Canin va con gran ventaja, ¿eh? ท่านชายรามิน ¡Ganó Ramin! Ay, también estoy orgullosa. Impactado y yo quedo. Esperen. ขอถวายความยินดีกับท่านชายรามินผู้ชม O sea, no es que dude de lo buena que fue su respuesta, ¿ok? Pero nomás algo me hizo clic en la cabeza porque esa primera pregunta justo era como que la que no se esperaba el rey. Entonces me pregunto si se podrán manipular los resultados. Nomás me surgió por ahí la idea, ¿eh? No estoy insinuando, o sea, puede ser. ขอถวายความยินดีกับท่านชายรามินผู้ชมพิสุทธิ์พะยะค่ะ ขอถ Y วายความ acá mi Nana Karin está bastante contento con el resultado. ¿Será que...? Estoy sospechando muchas cosas en estos momentos. Nomás porque no confío en ninguno de estos cuatro. Me da asco que el señor ese sonría แต่ว่าการแข่งขันราชประเพณี porque literal la respuesta de Ramil estaba refiriéndose al trato que le da a él y la sonrisa. Quiero borrarle esa sonrisa de la รอ cara. อยู่ โดยรอบถัดไปจะเป็นการแข่งขันรอบยิงธนูที่เมืองมีนานนักครินทร์ซึ่งจะมีการแข่งขันในอีก 3 วันข้างห Amo น้า cómo นี้ lo เองครับ pronuncian. Nana Karin. Ok, bebé. Ganaste esta ronda. Ramin เป็นที่ชื่นชอบของชาวเอมิลีจริงๆเลย Ya nos dimos cuenta. ขอแสดงความยินดีด้วยนะเจ้าชายราชันดรพระองค์ขอแสดงความยินดีพะยะค่ะ
น้องชายอย่าเสียใจไปเลย Es que saben que también es raro. Es que les digo, no le quiero quitar mérito a Ramil, pero es como que nos han dado pequeñas pistas de que como que algo no anda bien. Nos hicieron ver cómo iban subiendo los porcentajes en la votación y Kanin tenía una gran ventaja. Y luego de la nada así al toque como que Ramil salió como ganador. Y aparte de eso, Charan cuando revisa su Twitter, pues en la mayoría de los posts sale Kanin, como también dando a entender que estaba teniendo el mayor apoyo. Y o sea, también tiene sentido porque si bien todos los problemas son importantes, el que mencionó Kanin pues es uno de los que más ha sonado últimamente por las protestas y todo eso, y al hablar de ello pues como que se siente o hace que la población sienta que sus pedidos sí están siendo escuchados. Me pregunto si hay algo turbio acá. น้องชายอย่าเสียใจไปเลย พี่เข้าใจว่ากระแสของน้องชายดีมาโดยตลอด เพียงแต่ประชาชนอาจจะเห็นด้วยกับวิสัยทัศน์ของพี่มากกว่า เปลี่ยนไปไหม ท่านพี่รามินพูดแบบนี้ ก็เหมือนเย้ยๆเราอยู่นะเพคะ Poquito dice. อย่ามองพี่ในแง่ร้ายขนาดนั้นสิ Ay, los así que es เรียก este ว่าอะไร hombre. นะ การปลอบใจ Con... ไม่ใช่ปลอบใจนะ การแข่งยังไม่จบ ยังไม่ใช่เวลาที่ท่านพี่ Ay, จะ no มาปลอบ puedo ใจ con ใคร él. ได้นะเพคะ ความจริงถ้าการได้แสดงวิสัยทัศน์ของพวกเราทำให้เกิดการแก้ปัญหาของประเทศได้จริง ก็ถือเป็นผลประโยชน์ของประชาชนทั้งนั้น ไม่มีอะไรที่ต้องปลอบใจมีพะยะค่ะ จริงอย่างที่ท่านพี่คณินว่าหญิงเห็นด้วยเพคะ ทำไมกลายเป็นพี่โดนลุมซะแล้วล่ะ จะเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง เพราะเราทั้ง3 คนเป็นคู่แข่งอย่างเป็นทางการกันมาตั้งนานแล้วพะยะค่ะ นั่นสิเพคะ Y lo seguían atacando en dúo. รอบหน้าเจอกัน Amo. Amo como ninguno de los tres se deja. หญิงขอพูดอะไรกับท่านพี่คณินได้ไหมเพคะหญิงขอชื่นชมที่ท่านพี่กล้าตอบคำถามออกไปแบบนั้น แบบนั้น ที่ท่านพี่พูดถึงปัญหาของอัศวะเทวาทิน มันต้องมีคนพูดยิ่งเรามีเสียงดังและหนักแน่นกว่าคนอื่น เรายิ่งต้องพูด น้องหญิงเองก็เรียกร้องกฎหมายเพื่อความเท่าเทียมได้ดีมากเลยนะ หญิงกล้าพูดเพราะหญิงเจอปัญหาด้วยตัวเอง พอได้พูดแล้วรู้สึกโล่งมากเลยเพคะ Tan tiernos mis niños. ถ้าถึงรอบนี้พี่จะแพ้เนี่ย แต่รอบหน้าก็ไม่แน่ หญิงก็ไม่ได้คิดว่าหญิงจะแพ้เหมือนกัน Susuna. Ay, son tan tiernos. Ambos son tan dulces y elegantes. ลิงตอบโต้ท่านชายรามินได้ดีไหม Claro que sí, bebé. Charan está más que orgulloso. Y ni qué decir de Chakri, ¿eh? O sea. Hasta estaba llorando de la emoción por ti. Aquí tenemos a otro noviecito orgulloso. Ay, porque siento que no, ni siquiera va a apreciar su esfuerzo. แค่นี้ดีใจแล้ว O le va a decir, pues era tu deber. Como cuando le enseñas tus buenas notas a tu mamá y le dice, pues es tu deber, ¿qué quieres que te diga? แค่นี้ดีใจแล้วลูกคิดว่ามันเป็นก้าวแรกที่ดีของผู้ชมพิสุทธิ์เรา Ay, bebé, yo ya no sé qué esperas de ese señor, de verdad. มันต้องดีสิเพราะว่าฉันเป็นคนทำเอง Fue él entonces, ¿no, Minana Karim? O
sé, tiene sentido que sea él. Pero qué cruel para อย่างแกเนี่ยนะ jugar así con sus อย่า sentimientos. ไปชนะใครมึงเป็นคนของใครเจ้าว่าเป็นคำสั่งของเจ้ามหาชีวิตพระเยค่ะเข้าสรพิษ Por eso le dijo felicitaciones su majestad. ผ่านลอดของผู้ชมไปสุด ก็คงต้องชนะ เพื่อกลับมายิ่งใหญ่เท่านั้น มันเสี่ยงนะพระเยค่ะ Sabía que los resultados habían sido manipulados. บิดเบียนยังไงคะแนนโหวตของรามิตกไปที่หนึ่ง Compró votos. ฉันต่อบันไดไว้ให้แกทั้งพอนั้นหน้าที่ของแก ก็คือขึ้นไปถึงจุดสูงที่สุดเท่านั้น ห้ามพลาดเข้าใจไหมรามิตพระยาค่ะ No, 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 no. Lo cruel que es haberle dicho eso. Y así. Cuando por primera vez Ramil pensó que estaba cumpliendo las expectativas de su padre. ขอบคุณนะที่ออกมาเดินเป็นเพื่อน ก็ต้องมาสิ แต่ว่าเพื่อนผมมันเสียงดังกันไปหน่อยพี่รำคาญใช่ไหมขอโทษนะ พี่บอกตอนไหน คนเยอะๆสนุกดีออก ปกติบ้านเราก็ไม่ค่อยจะมีคนอยู่แล้ว หยุดเลยอย่ามาดราม่าพี่โอเค เจนั่นแหละซึมไปเลย นี่ที่ชวนออกมาเดินเล่นก็แค่อยากให้ออกมาสูดอากาศ เพื่อจะรู้สึกดีขึ้นบ้าง Sabe cómo le afectó la noticia, ¿verdad? Depende, bebé. Ahora sí nos vas a decir la verdad. คาวินเหรอ เอ้ย ไม่ใช่ เจ้าชายคาวินใช่ไหม ทำไมล่ะ พอเขาเป็นเจ้าชาย ก็ไม่อยากคุยกับเขาแล้วเหรอ No creo que sea eso, sino más bien el hecho de que le ไม่ mintió. รู้สิ ไม่รู้แล้วว่า ตอนนี้ต้องรู้สึกยังไงเหมือนกัน ยังไงก็ไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องเถอะ Si no se habla, no se aclara ยังไง nada. มันก็เป็นไปไม่ได้หรอก Ahora, bebé, ¿por qué? แต่ถ้าไม่คุยกันมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอกนะ ถ้าเธอไม่อยากคุยกับเขาแล้ว Por las distintas ก็แค่บอกเขาไปตรง clases. ๆ ก็แค่นั้นเอง หน้าอย่างผมอะนะจะไปบอกเขาว่าอย่ามายุ่งกับผมงี้เหรอ Mm. No, bebé, dile moléstame, moléstame todo lo que คนเรา quieras. ไม่มีอะไรแน่นอนหรอกนะ เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะได้เจอกันอีกเมื่อไหร่ จะได้เจอกันครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ยังไงไปคุยกับเขาให้รู้เรื่องเถอะ Oh. Qué bueno que tenga una hermana mayor que lo aconseje. มาที่ข่าว Esos นี้ son กัน muy บ้าง muy นะคะคุณผู้ชม เรื่องราวมันเกิดขึ้นจากชาวเน็ตเนี่ยแหละค่ะเขาบังเอิญไปเจอคลิปหนึ่งในคลิปนี้นะคะก็เป็นการเดินขบวนประท้วงเรื่องของสภาพอากาศค่ะ เพียงแต่ว่าในขบวนนั้นเนี่ยกลับมีเจ้าชายคาวิน เจ้าชายจากประเทศ Atrapado. เป็นส่วนหนึ่ También งใน salió นั้ en น las ด้วยค่ะ noticias. เจ เจ Vino a buscarlo. ผมขอขึ้นไปนะ Ay, tan bonito. Si Mahoma no va a la montaña, ¿cómo es? La montaña va a Mahoma. พี่จูไม่อยู่หรออยู่ในห้อง ผมขอ
ด้วยได้ไหมผมมีเรื่องอยากจะอธิบายอะ Sí, bebé. มันมีเรื่องอะไรที่ต้องอธิบายด้วยหรอเรื่องมันก็มีอยู่แค่ว่าคุณไม่สิเลิกคุณไม่ได้แล้วด้วยซ้ำ Ok, sí. Eso es algo que también พูดกับผมเหมือนเดิมได้ไหม está influyendo, o sea, para él, la diferencia Luego de clases formidable, sociales. พูดกับผมเหมือนเดิมได้ไหมกระหม่อมคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกพี่ค่ะ No ผมต้อง basta. ทำสิ่งที่เหมาะสมเจหมายความว่า เจทิ้งผมไปแบบนี้เลยเหรอ No, porfa, no. เราไม่ควรมาเจอกันแบบนี้ตั้งแต่แรกเราด้วยซ้ำใครอะค่ะ ¿Por qué le No, sigue ni diciendo te- su alteza? Me duele, me quema, me lastima. Bebé. กระหม่อมไม่คู่ควรแม้แต่ที่จะรู้ความจริงจากปากพระองค์เองเลยด้วยซ้ Pero eso es lo que más le dolió, estoy segura. ำก่อนหน้าเนี้ย ผมตั้งใจจะบอกจริงๆนะถ้าเป็นขบวนเสร็จแล้วอะขอเบอร์เจนะในวันที่เดินขบวนนะใช่ แต่พอวันนั้นมันวุ่นวายอะก็เลย Fue un día caótico. วันนี้ผมมาเพื่อขอโทษ Ay, mi vida, soy yo, tiene moquito en la nariz. ¿Cómo que despedirse? ¿Qué? ผมถูกสั่งให้กลับบูจา Ya แล้ว desapareció. Se nos va. ผมขอโทษนะ Cierto que en algún momento se tenía que ir. No. กระหม่อมไม่ต้องการรับ Pues คำ eso ขอโทษ complica aún นั้น más ไว้ las ได้หรอก cosas. เพียงค่ะ No, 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 no. Calvin, no lo dejes ir. เราไม่สมควรมาพบกันอีก เชิญเสด็จกลับเถอะเพื่อนค่ะ กระหม่อมบอกว่า เชิญเสด็จกลับเถอะเพื่อนค่ะ No puede ser. No. Tampoco es para que me lo trates así. Pero lo entiendo. Duró tan poco lo suyo, ไม่ güey. ว่า Terminó antes de que แน่ empezara. ชัดแล้วนะพ่อเลยต้องรีบมาหา พ่อรู้ความจริงมันแน่ชัดแล้วนะ Competición de tiro con arco. พ่อเลยต้องรีบมาหาลูกเนี่ย เรื่องอะไรเพคะ
พ่อ บอกว่าเจ้าชายรัชตะโกงโหวตในครั้งที่แล้วอะ La noticia llegó a เลย él. ทำให้รามินชนะการแข่งขันไปอะ ยินดีต้อนรับ โอเค ทุกท่านเข้าสู่การแข่งขัน Ellos ราช ya ประ lo เพณี saben รอบที่ 2 ครับ Pero ahora qué van a... ครั้งนี้ ¿Qué clase de juegos del hambre es este? Los trajecitos. Y encima estaban parados en esos podios que también ครั้งนี้เป็นการประลองความ Creo สามารถทักษะ se parecen a โดยผู้เข้าแข่ง algo ขั que น vimos ทั้ en ง los 3 ประตู Juegos del Hambre. ได้เตรียมความพร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ฉันต่อบันไดไว้ให้แก หน้าที่ของแก ก็คือขึ้นไปถึงจุดสูงที่สุดเท่านั้น Uy, la Katniss Everdeen. การแข่งขันครั้งเนี้ยมันไม่ใช่สะอาดแล้วนะเอวาลูกต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาชนะการแข่งขันในครั้งนี้ Más presión para todos. Excelente. ถ้าลูกอยากเปลี่ยนแปลงเอมิลีการตั้งใจแข่งให้ชนะ ก็เป็นอีกหนทางหนึ่งที่จะช่วยประเทศนี้ได้ Pero no sexy que se ve mi Ramil, por favor. Bueno, en sí el trajecito está bien sexy para todos, ¿eh? Y los tres que tienen un cuerpecito. My God. ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วกระผมขอประกาศเริ่มการแข่งขันรอบยิงธนู Pero es que Ramil no puede. ¡Ah, Ramil! 3 2 1 เริ่มได้ครับ ¡Que comiencen los Juegos del Hambre! Esperen. ¿Cómo? O sea, ¿cuál es el objetivo de los tiros del arco? Pensé que iba a ser como pues el tiro de arco normal con una cosa circular ahí adelante, que no sé cómo se llama eso, pero me entienden. Ahora también está el otro tipo que es el con el que Kanin estuvo practicando, ¿se acuerdan? Con el entrenador este que lo quiso envenenar. Ah. El boss que de verdad aparece en los Juegos del Hambre, basta. ไม่วางใจในองค์เจ้ามหาชีวิตเลยเนี่ยร่วมมือกับเราเถอะนะฉันไปเห็นแค่คันนี้วางใจร่วมมือกับเราเถอะนะฉันไปเห็นแค่คันนี้เราเคยเสีย Van a colaborar sus dos papis. แล้วเราไม่อยากเสียเขาอีกส่งประวัติโคโจให้ผมทีนะ GPS ประเทศเราไม่ GPS, todo el mundo quiere. ใครๆก็ต้องการอำนาจ Su Alteza Kanin está en peligro. ¿A quién le va a disparar Charan? ¿Qué está pasando? Oh my god. Ok, creo que el siguiente episodio a muchos se les van a caer las caretas, ¿eh? Va a empezar la etapa del desenmascaramiento. Pero bueno chicos, este fue el episodio 11 de The Next Prince. Finalmente empezó el concurso. Karin estaba bastante nervioso al inicio, pero pues afortunadamente tiene a su lado a personas que lo quieren y lo cuidan, que se preocupan por él y que fueron a verlo pues justo en ese momento en el que él los necesitaba tanto. Estaban ahí Chagri, Charan, su padre, y sabemos que su padre adoptivo también lo apoya desde lejos y de hecho está muy orgulloso de él. Ahora, me pongo a pensar en eso y me imagino lo solos que de algún modo se sienten Ramil y Ava en una situación como esa, o sea, literal. Pero afortunadamente al menos tienen una personita que siempre está al lado de ellos. En el caso de Ava, pues su entrenadora, y en el caso de Ramil, pues sus chiquistriquis. Así que al menos completamente solos no están. Ahora, empezamos con la etapa esta de el concurso de conocimiento. La verdad estuvo bastante parejo todo. Les digo que amé las 3 respuestas que cada uno de ellos dio, pero tiene sentido que la respuesta de Kanin pues haya sido la más apoyada, la más votada, porque sabemos ahora sí, ya confirmadísimo, que en realidad fue él el que ganó probablemente, porque les digo, en los porcentajes él era el que tenía más ventaja y luego sorpresivamente sale Ramil ganando.
pero ya sabemos que es porque hubo trampa. Pero les decía que tiene sentido que Kanin haya ganado porque está hablando de una problemática que se ha estado viendo recientemente. Entonces es natural que haya tenido más impacto el hecho de que incluso lo haya traído a colación cuando ni siquiera la pregunta no tenía mucho que ver con eso que digamos. O sea, sí se relaciona, pero ¿me entienden? No tenía por qué, o sea, no había la necesidad de responder así, pero de todos modos él quiso traerlo a colación para que pues la población sepa que él realmente, o sea, le preocupa y quiere tomar acción respecto a ello. Al hacer eso le hace sentir a la población que está siendo escuchada, que él es incluso el vocero de ellos mismos. Entonces les digo, es natural que haya tenido como que un mayor apoyo. Ahora nos enteramos que el señor Ratchatá pues compró votos. Ya decía yo que algo por ahí me olía mal. Claro que pensé que por ahí era mi nana Karin quien lo estaba haciendo, porque directamente lo enfocaron a él inmediatamente después de los resultados. Bueno, no, después de enfocar la cara del rey. Que amé la cara de sorpresa que puso ahí. Literal quedó frío, hielo, ice con esos resultados. Y luego lo enfocan a mi nana Karin. Y ahí yo dije, ¿qué está pasando? Y mi nana Karin estaba bastante feliz, o sea, por eso también sospeché de él. Quizá también podría haber como una alianza entre ambos, dado que mi nana Karin pues no tiene heredero. Entonces quizá está apoyando a Puchonpisut. Ahora, el señor Puchonpisut, no contento con lo que hizo, tuvo que ir a restregarle en la cara a su hijo que él no había ganado por sus propios méritos, sino que le había comprado prácticamente esa primera victoria. O sea, ¿vieron cómo cambió la carita de Ramil cuando escuchó lo que le dijo? Literal, el muchacho estaba tan feliz, tan orgulloso de finalmente haberle conseguido, no sé, como una victoria a su padre, o al menos así se siente para él. Y luego viene el hijo de puta ese pues qué les digo, no me sorprende, pero no deja de doler. Incluso el muchacho minutos atrás andaba presumiendo su victoria enfrente de Kanin y Ava. Y su padre lo bajó de las nubes en una, Por cierto, amé ese pequeño momento que tuvieron los tres herederos. Fue bastante gracioso. La manera en que Ava y Kanin pues de alguna manera se juntaron en contra de Ramil, porque pues él empieza, pero ¿qué les digo? Tal y como lo mencionó en su discurso, pues juega un rol bastante importante todo lo que ha sufrido desde chico, que ahora pues afectan en sus habilidades sociales. Entonces hay que entender al muchacho. No, pero al menos esta vez esta interacción se sintió más ligera, ¿saben? Como que tirando para lo gracioso, y me gustó mucho. Es como ver a un Ramil luchando entre mantener su apariencia fuerte, por así decirlo, y ceder ante las ganas que probablemente tiene de también convivir con ellos, ¿saben? De tener amigos, de socializar. Luego tuvimos al príncipe Channa también diciéndole a Ava lo que había pasado en la primera ronda. Le dijo que pues Puchonpisut había hecho trampa. Ahora no sé si los vayan a exponer, o sea, pensé que lo harían, pero no, simplemente le dijo a Ava que pues tenía que darlo todo en esta siguiente parte porque el juego ya no era limpio. Entonces, de alguna manera toda esa situación pone más presión en ella, y luego también en Ramil, que su padre pues prácticamente le está diciendo como que ya te ayudé, ya te facilité las cosas, así que si ahora fallas todo va a recaer en ti, o sea, ya es tu responsabilidad a partir de aquí ganar, o sea, ¿me entienden? A él también le genera este sentimiento de que no puede perder esta ronda. Y bueno, Kanin también tiene sus propios objetivos. Así que nada, chicos, vamos a ver cómo va la siguiente ronda, que parece estar inspirada por los Juegos del Hambre. Bastante, diría yo. Les juro que todo eso me recordó a ellos. Los trajes, el bosque, ellos corriendo ahí, o sea, para la salida.
literal. Pero bueno, chicos, nada, cuéntenme ustedes también qué les pareció el episodio. Yo como siempre los estaré leyendo. Y bueno, chicos, esto ha sido todo por el video de hoy. Espero que les haya gustado. No olviden darle la manita arriba y suscribirse si les gustó el video. Si les gustó mucho, ya tienen el botón del super gracias activado por si quieren colaborar con el canal. Obviamente solo si así lo desean. Ya los estaré viendo en un próximo video. Bye. Los quiero. No olviden seguirme en Instagram.